สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Station สถานีเติมพลังชีวิตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแหล่งรวมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวันหากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเชิญรับฟังเนื้อหาได้เลยครับ ปรัชญาสโตอิกคือแนวคิดที่สอนให้เรายอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และใช้พลังทั้งหมดไปกับสิ่งที่เราควบคุมได้จริงมันไม่ใช่แค่หลักปรัชญาโบราณแต่คือเครื่องมือจัดการชีวิตในโลกยุคใหม่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำหรือคนทำงานที่กำลังเผชิญความกดดันคลิปนี้จะพาคุณเข้าใจแก่นของสโตอิกอย่างแท้จริงและรู้วิธีใช้ความคิดนำทางชีวิตให้มั่นคงและสงบนิ่งในทุกสถานการณ์ แนวคิดของปรัชญาสโตอิกไม่ได้เริ่มต้นจากห้องเรียนหรือจากหอสมุดใหญ่ของจักรวรรดิกรีกหรือโรมันแต่เกิดจากชายคนหนึ่งที่สูญเสียทุกสิ่งที่เคยมีเขาเป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่งมีสินค้าอยู่เต็มเรือเดินทะเลแต่วันหนึ่งเรือของเขาอับปางกลางมหาสมุทรเหลือเพียงร่างเปล่าของเขาที่ลอยขึ้นฝั่งพร้อมคำถามใหญ่ในใจว่าชีวิตที่แท้จริงคืออะไรสิ่งที่เขาเคยยึดถือว่ามีค่าอย่างเงินทองกลับไม่อาจช่วยให้เขารอดพ้นจากโชคชะตาได้เลย นั่นคือจุดเริ่มต้นของชายชื่อซีโนซึ่งต่อมาได้กลายเป็นผู้ให้กำเนิดแนวคิดสโตอิกและแนวคิดนี้ได้กลายมาเป็นแสงนำทางให้กับคนรุ่นแล้วรุ่นเล่ารวมทั้งผู้คนในโลกยุคปัจจุบันที่เผชิญความผันผวนไม่แพ้สมัยโบราณสโตอิกคือปรัชญาที่พูดถึงการใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลมีความกล้าเผชิญโลกความเป็นจริงโดยไม่วิ่งหนีอารมณ์แต่รู้จักจัดการกับมันแนวคิดหลักของสโตอิกไม่ได้สอนให้เราเป็นคนเย็นชาไร้หัวใจแต่สอนให้เรารู้เท่าทันหัวใจตัวเองและเลือกตอบสนองต่อสิ่งต่างๆด้วยความคิดไม่ใช่ความรู้สึกยามเผชิญความล้มเหลวความสูญเสียหรือความไม่แน่นอนสโตอิกไม่ได้บอกให้เราทำเป็นไม่ทุกข์แต่สอนให้เรามองเห็นว่าทุกนั้นไม่ใช่ตัวเราทั้งหมดเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตและเรามีสิทธิ์เลือกว่าจะให้มันควบคุมเราหรือไม่ปรัชญาสโตอิกเหมาะกับยุคที่คนต้องทำงานท่ามกลางความกดดันต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนและต้องแบกรับความคาดหวังของคนอื่นอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นผู้นำองค์กรผู้จัดการพนักงานทั่วไปหรือผู้ประกอบการทุกคนล้วนมีสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อยู่รอบตัวเช่นความคิดเห็นของลูกค้าการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจหรือพฤติกรรมของคู่แข่งสโตอิกสอนว่าเราควรปล่อยให้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้เป็นเพียงฉากหลังของชีวิตและหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราควบคุมได้เช่นความคิดการกระทำและการรับผิดชอบต่อตนเองมาร์กัสออเรลิอัสคือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนของผู้นำที่ใช้ปรัชญาสโตอิกนำทางชีวิตเขาเป็นจักรพรรดิของอาณาจักรโรมันในยุคที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยสงครามโรคระบาดและการทรยศจากคนใกล้ตัวแทนที่เขาจะปกครองด้วยความโกรธหรือความหวาดกลัวเขากลับใช้เวลาทบทวนตนเองทุกคืนเขียนบันทึกเพื่อเตือนใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นธรรมชาติของโลกเป็นสิ่งที่ต้องเกิดไม่ใช่สิ่งที่เขาควรโกรธสู้หรือหวังให้เปลี่ยนเขาเลือกปฏิบัติตัวอย่างมีศักดิ์ศรีทำหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุดและยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ด้วยความสงบนิ่งคำสอนของสโตอิกเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความสำเร็จภายนอกแต่เกิดจากความเรียบง่ายและการรู้จักพอการฝึกใจให้ไม่ยึดติดกับชื่อเสียงเงินทองหรือการยอมรับจากผู้อื่นทำให้เราสามารถมีความสุขได้แม้ในวันที่ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังหลายคนในโลกธุรกิจสมัยใหม่เองก็เริ่มหันมาใช้แนวคิดนี้ตัวอย่างเช่นผู้บริหารในสายเทคโนโลยีชื่อดังคนหนึ่งที่ต้องนำพาบริษัทผ่านวิกฤตการเงินเขาเคยพูดว่าทุกวันผมเริ่มต้นด้วยการถามตัวเองว่าวันนี้อะไรอาจผิดพลาดบ้างแล้วผมก็วางแผนรับมือกับสิ่งเหล่านั้นล่วงหน้าทำให้เวลาปัญหามาจริงผมไม่ตกใจไม่ฟุ้งซ่านแต่พร้อมรับมือเพราะใจของผมเตรียมไว้แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งคือพนักงานบริษัทคนหนึ่งที่เผชิญกับการถูกลดตำแหน่งเธอเล่าว่าตอนแรกเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงแต่เมื่อเธอเริ่มอ่านเกี่ยวกับปรัชญาสโตอิกเธอเริ่มฝึกตั้งคำถามกับตัวเองว่าสิ่งนี้อยู่ในความควบคุมของเราหรือไม่และพบว่าคำตอบคือไม่เธอจึงหยุดโทษตัวเองหยุดโทษคนอื่นแล้วหันมาโฟกัสกับสิ่งที่เธอทำได้นั่นคือการพัฒนาทักษะเพิ่มเติม
และหางานที่ตรงกับความสามารถของตนมากขึ้น เธอกลายเป็นคนใหม่ที่มีพลังมากกว่าเดิม เพราะรู้ว่าโลกภายนอกเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่โลกภายในขึ้นอยู่กับการเลือกของเธอเอง สโตอิกยังสอนให้เราทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพื่อตำหนิตัวเอง แต่เพื่อทำความเข้าใจว่าทุกการกระทำของเรานั้นเกิดจากอะไร มีเจตนาใดซ่อนอยู่ และควรปรับปรุงตรงไหนบ้าง ความซื่อสัตย์กับตัวเองเป็นคุณธรรมที่สโตอิกให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะคนที่กล้าส่องกระจกใจตนเองโดยไม่บิดเบือน จะสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงในระยะยาว ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญความไม่แน่นอน เช่นการเปลี่ยนงานการเลิกจ้าง หรือวิกฤตครอบครัว สโตอิกสามารถเป็นหลักยึดทางใจได้อย่างดีเยี่ยม เพราะสอนให้เรารู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ชีวิตพังทลายตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่อยู่ที่ว่าเราตีความเหตุการณ์นั้นอย่างไร และเราจะเลือกตอบสนองอย่างไร หลายคนอาจไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่ทุกคนสามารถเลือกเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองได้เสมอ ปรัชญาสโตอิกอาจดูเงียบสงบในตอนแรก แต่มันเปี่ยมไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ พลังของการไม่ยอมให้อารมณ์ภายนอกมาบงการชีวิต พลังของการยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และพลังของการลงมือทำสิ่งที่ควบคุมได้ให้ดีที่สุดในทุกวัน คนที่นำแนวคิดนี้มาใช้ ไม่ได้กลายเป็นคนเย็นชา แต่กลายเป็นคนที่มั่นคงสงบนิ่ง และทรงพลังในแบบที่โลกนี้ต้องการมากที่สุดในเวลานี้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ปรัชญาเก่าแก่จากชายผู้ล้มละลายกลางทะเล จึงยังคงมีคุณค่าเหนือการเวลา ในยุคที่ผู้คนกำลังมองหาเส้นทางแห่งความมั่นคง ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วเกินจะตามทัน สุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ